รอบที่แล้วเราทำลำโพง DIY จากกระดาษจากลังกระดาษจนเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ขาดขาตั้งลำโพงนะครับพอดีได้กล่องกระดาษที่มีความยาวเกิน60เซนมาก็เลยจะนะครับก็เลยจะทำขาตั้งลำโพงที่ยาวประมาณ60เซนนะครับส่วนการออกแบบก็ไม่ได้ออกแบบไว้แต่ว่ามันอยู่ในหัวแล้วอยู่ในใจแล้วเดี๋ยวจะลากปากกาเนี่ยจะทำให้มันไม่เหมือนใครครับจะลากปากกาเป็นแบบร่างแล้วก็ตัดประกบกันออกมาเดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงตัดได้รูปแผ่นกระดาษแล้วครับตามขนาดที่ต้องการแล้วก็อย่างที่บอกเราไม่ได้ออกแบบไว้แต่ว่าเราวัดจุดกึ่งกลางไปหาจุดกึ่งกลางเราจะทำให้มันโค้ง1 2 3ได้แล้วครับแบบขาตั้งลำโพง DIY จากลังกระดาษเดี๋ยวเราจะตัดแบบออกมาแล้วทำซ้ำอีก1 อันแล้วก็เริ่มแปะกระดาษให้มีหลายชั้นเมื่อได้แบบแรกแล้วเราก็เอาไปประกบตัดอีกแผ่นหนึ่งกระดาษมันความยาวมันไม่ได้กระดาษลังเนี่ยเราก็ทำการวางแล้วก็ลากปากกาได้ถึงตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับแล้วก็ตัดแล้วก็แปะให้ได้2-3ชั้นก่อนให้มันหนาๆให้โครงสร้างมันหนาครับต้องหาอะไรทับไว้เป็นใส่เป็นกระดูกให้กับตัวขาตั้งแล้วก็ทากาวลงไปนี่ครับเราไล่ใส่กระดูกให้ครบทุกแนวนะครับต่อไปก็จะง่ายแล้วตรงที่เป็นส่วนหักตรงนี้ครับโค้งงอลักษณะนี้เราต้องวัดอันที่จะแปะลงไปเราต้องวัดก่อนนะครับเนี่ยวัดแล้วก็ขีดเส้นบาง3 เส้นนะใช้คัตเตอร์กรีดแล้วก็งอให้มันโค้งประมาณนี้ครับ
ำขั้นตอนที่วางตู้ลำโพงนะครับของผมจะทำเป็นวงกลมนะครับถ้าใครทำเป็นสี่เหลี่ยมก็ง่ายหน่อยแต่ถ้าใครชอบแบบทำเป็นวงกลมก็หาวัสดุมาที่เป็นกลมๆนี้ครับแล้วก็วางทาบกับกระดาษปากกามาร์กลงไปวาดตามวัสดุนี้แล้วก็ค่อยๆกรีดลงไปโดยใช้มีดปลายแหลมนะครับใช้มีดปลายแหลมนะครับค่อยๆกรีด2-3 รอบก็2-3 รอบก็ได้ค่อยๆกรีดจนมันเริ่มขาดอย่ากดลงไปในทีเดียวนะครับเดี๋ยวมันจะยุ่ยนี่ครับที่วางลำโพงทรงกลมเราเรียงซ้อนกัน4แผ่นแล้วก็แบบตัดเป็นแบบแผ่นสี่เหลี่ยมก็ซ้อนกัน4แผ่นสลับกันนะครับเวลาเราตัดกระดาษเนี่ยแล้ววางทากาวเนี่ยสลับลายกันลายแนวตั้งอีกแผ่นหนึ่งก็ต้องเป็นแนวขวางมันจะได้ขัดกันแล้วมันจะแข็งแรงเหมือนจักสานนะครับตั้งด้านล่างเราจะใช้ปูนถ่วงนะครับอันนี้ผมหล่อทิ้งไว้ค้างคืนเมื่อคืนหนึ่งนี่ครับแช่น้ำไว้คืนหนึ่งด้วยล้างออกนี่ครับทากาวแล้วก็หาของหนักๆทับนะครับให้มันแบนที่สุดเท่าที่จะแบนได้ก็จะไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ใช้เป็นนานเดี๋ยวมันก็ตรงไปเองนะครับ